ในการใช้สถิติเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลในการวิจัยแม้ผู้ใช้จะได้เรียนรู้หลักการและวิธีการเชิงทฤษฎีไปแล้วแต่เมื่อนำไปใช้หลายๆท่านอาจเกิดคำถามขึ้นมาซึ่งมีคำถามที่ชวนคิดดังนี้ค่ะคำถามแรกเป็นข้อมูลที่ขาดหายหรือที่เรียกว่า missing data กรณีตัวอย่างการรวบรวมข้อมูลจากแบบสอบถามความพึงพอใจของผู้ปกครองต่อโรงเรียนโดยผู้วิจัยมุ่งศึกษาจากประชากรซึ่งเป็นผู้ปกครองของนักเรียนในโรงเรียนทั้งหมด 1,000 คนแต่ได้รับแบบสอบถามกลับคืนมา950ฉบับผลที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลถือเป็นค่าพารามิเตอร์ของประชากรหรือไม่คำตอบคือในกรณีนี้นักวิจัยเจตนาจะศึกษาความพึงพอใจจากประชากรทั้งหมดงานวิจัยนี้จึงถือว่าเป็นการศึกษากับกลุ่มประชากรและผลการวิเคราะห์จึงถือว่าเป็นค่าพารามิเตอร์ของประชากรแต่ทั้งนี้นักวิจัยควรพยายามติดตามข้อมูลที่ขาดหายก่อนเพื่อให้ได้แบบสอบถามครบถ้วนตามต้องการแต่เมื่อไม่ได้แบบสอบถามครบถ้วนคืนจึงวิเคราะห์ข้อมูลจากกลุ่มประชากรขนาด950คนทั้งนี้ผู้วิจัยต้องรายงานจำนวนข้อมูลที่ขาดหายไปนั้นด้วยเพื่อให้ผู้อ่านงานวิจัยทราบว่ามีประชากรที่ขาดหายไปปัญหาการใช้ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์การคำนวณค่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆในเชิงเทคนิคการคำนวณแต่ปัญหาที่พบในเรื่องร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่นักวิจัยควรระวังคือปัญหาแรกฐานในการคำนวณหาค่าร้อยละไม่เหมาะสมเช่นรายงานวิจัยว่าผู้เรียนในสาขานี้มีดาราที่มีชื่อเสียงมาเรียนคิดเป็นร้อยละ 33.33 เมื่อผู้อ่านได้รับข้อมูลแบบนี้อาจมีผู้มีความคิดว่าอยากมีเพื่อนเป็นดาราที่มีชื่อเสียงจึงรีบมาเรียนประเด็นที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกิดจากค่าร้อยละเพราะตัวเลขข้อมูลจริงๆคือนิสิตในรุ่นนี้มีจำนวนเพียง3คนและ1ใน3คนนั้นเป็นดาราพอคำนวณค่าร้อยละจึงสรุปได้ว่ามีนิสิตเป็นดาราร้อยละ 33.33 จะเห็นได้ว่าค่าร้อยละจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ในกรณีที่ฐานในการคำนวณซึ่งเป็นตัวหารในขนาดกลุ่มตัวอย่างที่ต่ำมากจึงไม่ควรใช้ร้อยละแต่ควรใช้สัดส่วนเช่นนิสิตที่มาเรียนเป็นดารา1ใน3คนจะให้ภาพตรงตามความเป็นจริงมากกว่าค่าร้อยละปัญหาการใช้ค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยเป็นการวัดแนวโน้มสู่ศูนย์กลางในข้อมูลแบบต่อเนื่องการหาค่ากลางของข้อมูลด้วยวิธีนี้เหมาะสำหรับข้อมูลที่ไม่มีการกระจายกันมากหรือเป็นข้อมูลที่มีการแจกแจงแบบโค้งปกติหรือ normal distribution ซึ่งการแจกแจงแบบโค้งปกติเมื่อนำข้อมูลมาวาดเป็นเส้นโค้งจะได้รูประฆังคว่ำค่าเฉลี่ยมัธยฐานและฐานนิยมจะอยู่ที่จุดเดียวกันและใช้แทนกันได้ประเด็นคือส่วนใหญ่ข้อมูลไม่ได้เป็นแบบนั้นมักมีการเบ้ซ้ายหรือเบ้ขวาซึ่งมักเกิดกับข้อมูลที่มีตัวอย่างขนาดเล็กการใช้ค่าเฉลี่ยไม่เหมาะสมที่นำมาใช้กับข้อมูลที่มีจำนวนตัวอย่างขนาดเล็กมากๆหรือกับข้อมูลที่มีค่ากระจายกันมากๆเนื่องจากการวัดแนวโน้มสู่ศูนย์กลางจากการใช้ค่าเฉลี่ยจะได้รับอิทธิพลจากค่าที่มีการกระจายออกจากกลุ่มมากๆตัวอย่างเช่นการหาค่าเฉลี่ยคะแนนการสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นเรียนหนึ่งแต่ปรากฏว่าในห้องเรียนนั้นมีนักเรียนที่ได้รางวัลคณิตศาสตร์โอลิมปิกและได้คะแนนจากการสอบครั้งนั้นสูงกว่าเพื่อนมากๆก็จะทำให้ค่าเฉลี่ยคะแนนของห้องนั้นค่อนข้างสูงและจะส่งผลให้มีค่าส่วนแบ่งเบนมาตรฐานสูงตามไปด้วยการใช้ค่าเฉลี่ยจึงไม่ใช่ค่ากลางที่ดีสำหรับข้อมูลชุดนี้ดังนั้นจึงควรเลือกใช้ค่ามัธยฐานหรือมีเดียนและหาการกระจายด้วยค่าพิสัยคอชายจะเหมาะสมกว่าปัญหาการใช้สถิติแสดงผลให้เกิดการตีความเพียงด้านเดียวตัวอย่างเช่นในการวิจัยแบบทดลองวิธีการสอนมีการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนผู้วิจัยรายงานผลว่า
ค่าเฉลี่ยคะแนนความรู้ของนักเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนทำให้เกิดความเข้าใจว่าวิธีการสอนแบบนี้ดีเหมาะสมกับนักเรียนทุกคนทั้งที่จริงแล้วผู้วิจัยไม่ได้รายงานผลการเรียนรายคนว่ายังมีนักเรียนหลายคนที่มีผลการสอบไม่ผ่านดังนั้นควรมีการแจกแจงผลการเรียนให้ชัดเจนด้วยความถี่ของนักเรียนตามระดับผลการเรียนนอกจากคิดค่าคะแนนทั้งกลุ่มการรายงานผลการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นสิ่งที่ต้องนำมาพิจารณาตีความให้ครบถ้วนรอบด้านจากที่กล่าวมาถึงปัญหาการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติหากใช้อย่างไม่ถูกต้องอาจเกิดความคลาดเคลื่อนในการตีความทำให้เข้าใจผิดหรือเกิดผลเสียในการนำมาใช้ปัญหาการใช้สถิติเกิดจากสาเหตุหลายประการเช่นระเบียบวิธีการวิจัยที่ใช้มีปัญหาคนที่นำระเบียบวิธีมาใช้มีปัญหาหรือมีเจตนาบิดเบือนหรือมีความรู้ไม่เพียงพอดังนั้นหัวใจสำคัญในการวิเคราะห์ข้อมูลจึงขึ้นอยู่กับการออกแบบทั้งกระบวนการวิจัยตั้งแต่การกำหนดประชากรการสุ่มตัวอย่างคุณภาพในการเก็บรวบรวมข้อมูลการเลือกใช้สถิติรูปแบบการนำเสนอและสิ่งสำคัญที่สุดคือความรู้ความเข้าใจและจริยธรรมของนักวิจัยเป็นสำคัญ